ทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้นะครับคลิปนี้เป็นกล่องนมถั่วเหลืองครับผมกล่องนมแลคตาซอยนะครับผมกล่องนมแลคตาซอยจะใช้ในเป็นวัตถุดิบในการทำเป็นลักษณะของการถาดวางใส่ของกระจุกกระจิกนะครับผมนำแต่ละกล่องกลับมาใช้ประโยชน์เหมือนเดิมครับโอเคครับจากกล่องแลคตาซ
ครับ